สวัสดีครับก็พบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องมิยุโตะสมะนะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่มีชื่อว่า English Time นะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษกันนะครับผมทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราจะรวมกันมาอยู่ในช่วงนี้กันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น EP ที่1นะครับผม EP นี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่าสนใจนะครับจาก Speech หรือสุนทรพจน์ของวง BTS นะครับที่จะไปกล่าวในพิธีเปิด SDG Moment นะครับณหอประชุมสมัชชาใหญ่นะครับแห่งอาคารสำนักงานสหประชาชาติ UN ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวันที่18กันยายนนะครับ2021นะครับที่ผ่านมานะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับผมหนุ่มๆบันทันนะครับได้รับแต่งตั้งจากผู้นำเกาหลีนะครับอย่างมุนแจอินนะครับให้เป็นผู้แทนประธานาธิบดีพิเศษสำหรับคนรุ่นใหม่และวัฒนธรรมนะครับผมดังนั้นนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าภาษาอังกฤษที่วง BTS ไปพูดอยู่ในครั้งนี้มีอะไรบ้างนะครับผมจินนะครับ There were times during the past 2 years when I too feel bewildered and troubled but still we had people who cried out let's live on let's make the best of this moment มีหลายครั้งในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่ผมรู้สึกสับสนและกังวลใจแต่ก็ยังมีผู้คนที่ร่ำร้องตะโกนบอกว่าจงใช้ชีวิตต่อไปเถอะมาใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดร่วมกันเถอะนะจีมิน We are in the ideal time of our life to take on new challenge. It wasn't as you could blame anyone. You must have felt the frustration. The world changed like if we were transported in the flash to the parallel world. เราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตเราที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆและเราเองก็จะไม่โทษใครได้คุณอาจต้องผิดหวังที่จู่ๆโลกก็เปลี่ยนไปเพียงชั่วพริบตาราวกับว่าเราจะถูกส่งไปอยู่อีกโลกคู่ขนาน Sugar It was a time for us tomorrow for things that COVID-19 took away from us a time to discover how precious is and every moment we had taken for granted was มันเป็นช่วงเวลาที่เราต่างโศกเศร้าใจในสิ่งที่โควิด -19 พัดพรากจากเราไปและในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราตระหนักได้ว่าแต่ละนาทีที่เราเคยมองข้ามไปนั้นมีคุณค่ามากขนาดไหน J-Hoff Everyone agree that climate change is an important problem but talking about the best solution must be That's not easy it's a topic that's a thought to make conclusions about ทุกคนต่างมีความคิดเห็นเหมือนกันที่ว่าภาวะโลกรวนนั้นเป็นปัญหาสำคัญแต่การพูดถึงทางออกที่ดีที่สุดคืออาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเพราะมันเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและยากจะสรุปได้ครับ I learned that there are many young people interested in environmental issues and chooses what their field of study. The future is unspeakable territory and there's we were more than anyone will spend our time and they are searching for their answers ผมได้เรียนรู้ว่ามีเยาวชนจำนวนมากสนใจประเด็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและเลือกศึกษาเป็นวิชาเอกของตนเองแม้ว่าในอนาคตยังเป็นดินแดนที่เรายังไม่ได้เผชิญและนั่นคือที่พวกเราจะใช้เวลามากกว่าใครและพวกเขากำลังเดินทางเพื่อหาคำตอบเหล่านั้นครับ I hope we just don't consider the futures as grim darkness.We have people concerned for the world and searching for answers. But there are still many pages left in the story about us and I feel like we shouldn't talk like the ending has already been lightened. ผมจึงไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าอนาคตข้างหน้านั้นจะมืดมนเพราะยังมีผู้คนที่ยังเป็นห่วงโลกของเราและยังคงเดินทางเพื่อหาคำตอบเหล่านั้นอีกทั้งยังมีอีกหลายหน้าให้ได้เขียนเรื่องราวของพวกเราลงไปผมจึงรู้สึกว่าเราไม่ควรด่วนสรุปราวกับว่านั่นคือจุดจบได้กำหนดเอาไว้แล้วจองกุ๊ก Sometimes it feels like the world is stuck in place. It feels like if we are lost your way, there was a time when we felt the same way. บางทีอาจจะรู้สึกเหมือนว่าโลกหยุดหมุนรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังหลงทางพวกเราต่างมีช่วงเวลาเหล่านั้นเหมือนกัน I'm heard that people in their teens and 20s today are being referred to as colonial lost generations. That they lost their way as a time they needed
the most opportunities but I think it's what a stage to say they are lost ผมได้ยินมาว่าเหล่าเยาวชนและคนรุ่นใหม่ในวัย 20 ทุกวันนี้ถูกเรียกว่า Corona Lost Generation เพราะว่าพวกเขาได้หลงทางในช่วงเวลาที่ต้องการโอกาสมากที่สุดแต่ผมคิดว่าเราไม่ควรไปนิยามพวกเขาด้วยคำพูดเหล่านั้นครับจิมิน in this picture you can see there are kids that are trying to learn new things they are not lost they are finding new courage and thinking of new challenges เราดูที่ภาพนี้สิครับคุณจะเห็นว่ามีเด็กๆที่กำลังพยายามในรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอพวกเขาไม่ได้พ่ายแพ้หรือหลงทางแต่ยังคงค้นหาความกล้าหาญและเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆต่างหากครับจิน instead of the lost generations a more appropriate name would be the welcome generations because instead of feeling change this generation say welcome and keeps pushing ahead แทนที่จะเรียกว่า lost generation ผมจะคิดว่า welcome generations น่าจะเป็นนิยามที่เหมาะสมกว่าเพราะแทนที่พวกเขาจะกลัวการเปลี่ยนแปลงแต่คนรุ่นนี้กลับพูดว่ายินดีต้อนรับและเลือกเดินหน้าต่อไปครับ RM If we believe in possibilities and hope even when the expected happens we won't lose our way but discover a new one หากพวกเราเชื่อในความเป็นไปได้และเชื่อว่ายังมีความหวังแม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่คาดหวังเกิดขึ้นเราก็จะไม่หลงทางและทำให้ค้นพบกับเส้นทางใหม่ๆ Sugar There will be choices we make that might not be perfect, but that does not mean there would be anything we can do. มันอาจจะมีทางเลือกของเราที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่นั่นก็ไม่หมายความว่ามันจะไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้ Jehov What is important are the choices we make when we are facing with changed life. Some of you heard the news that we were coming to the UN and a lot of you were wondering whether we were vaccinated and yes all surrenders of course we receive สิ่งที่สำคัญนั้นคือเส้นทางที่เราเลือกในช่วงเวลาที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เหรอครับพวกคุณบางคนได้ยินว่าพวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ UN และสงสัยว่าพวกเราได้รับวัคซีนแล้วหรือยังแล้วก็ใช่ครับเราทั้ง7คนได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วครับ RM We thought the world stopped but is continue to move forward. I believe that every choice that we make is the beginning of change, not the end. I hope that in this new world we can say that each other welcome. เราต่างคิดว่าโลกหยุดหมุนแล้วแต่แท้จริงแล้วมันยังคงเดินหน้าต่อไปครับผมเชื่อว่าทุกสิ่งที่เราเลือกนั้นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงต่างหากนั่นไม่ใช่จุดจบแต่อย่างไรหรอกครับผมมองว่าในโลกใบใหม่แห่งนี้เราสามารถเอ่ยต่อกันและกันว่ายินดีต้อนรับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสปีชนะครับที่ BTS ได้พูดอยู่ใน UN นะครับต่อไปเราก็จะมาพูดถึงkeywords คำศัพท์น่ารู้จากสุนทรพจน์ของ BTS นะครับคำแรกนะครับ bewilder นะครับ bewilder นะครับแปลว่างุนงงอย่างที่สุดสับสนเลิกลักนะครับผมคำที่สองคำว่า trouble แปลว่ายุ่งยากซึ่งเป็นทุกข์เป็นภาระซึ่งวุ่นวายน่ารำคาญหนักใจนะครับคำต่อไปนะครับคำว่า cry out แปลว่าร้องตะโกนร่ำร้องเสียงดังนะครับเพราะเจ็บปวดปราดใจต้องการอย่างมากนะครับคำที่สี่นะครับคำว่า ideal time นะครับคำนี้ก็จะแปลว่าเวลาที่เหมาะสมคำที่ห้านะครับ frustration นะครับแปลว่าความขัดข้องใจความผิดหวังใจการพบอุปสรรคนะครับคำที่6นะครับคำว่า mourn แปลว่าเศร้าโศกเสียใจไว้อะไรไว้ทุกข์คร่ำครวญคำที่7นะครับ take for credit นะครับแปลว่าถือว่าเรื่องนั้นเป็นของธรรมดามองข้ามคุณค่ามองสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นของตายนะครับคำที่8นะครับ climate change การแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศหรือในคำบัญญัติใหม่เรียกว่าภาวะโลกรวนนะครับผมคำที่9นะครับ unexplore นะครับ unexplore นะครับแปลว่ายังไม่ได้สำรวจยังไม่ได้ค้นหาแล้วก็คำที่10นะครับคำว่า territory แปลว่าอาณาเขต
ดินแดนพื้นที่แนวความคิดแนวการปฏิบัตินะครับคำที่11นะครับคำว่า grim แปลว่าร้ายกาจโหดเหี้ยมเข่งขรึมดุร้ายนะครับนั่นก็จะเป็นคำศัพท์นะครับผมที่อยู่ใน speech ของ BTS นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมเผื่อว่าใครอยากที่จะไปดูคลิป speech สดๆนะครับผมผมจะแปะต้นทางเอาไว้ให้นะครับเผื่อที่ว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับสนใจอยากไปดูคลิปตัวเต็มนะครับก็สามารถไปชมกันได้นะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับช่วง English Time นะครับก็ต้องขอฝากกันด้วยนะครับเป็นช่วงที่จะพูดภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าหากว่าสนใจนะครับก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผมก็ต้องขอฝากช่วงใหม่ไว้ด้วยนะครับช่วง English Time นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วแค่นี้นะครับสวัสดีครับ